ครอบครัวได้เคลื่อนย้ายร่างของแม่ผ่องศรีวรนุชมาไว้ที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมแล้วค่ะร่างของแม่ผ่องศรีวรนุชราชินีลูกทุ่งคนแรกของไทยและศิลปินแห่งชาติถูกเคลื่อนย้ายมาไว้ที่ศาลาการประชุมพระเทพศาสนาภิบาลวัดไร่ขิงพระอารามหลวงแล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครอบครัวจะเก็บร่างไว้ที่ศาลานี้จนถึงวันที่ 18 เมษายนเนื่องจากที่วัดมีการจัดงานประจำปีและจะเคลื่อนย้ายไปศาลาข้างอุโบสถวัดไร่ขิงพระอารามหลวงเพื่อประกอบพิธีรดน้ำศพในเวลาบ่าย 2 โมงจนถึง 4 โมงเย็นและในช่วงเวลา 5 โมงเย็นจะมีพิธีน้ำหลวงอาบศพลูกหลานและลูกศิษย์เล่าว่าก่อนที่แม่ผ่องศรีจะเสียชีวิตได้ขอกลับมารักษาตัวที่บ้านและในวันที่ 17 มีนาคมบอกกับลูกหลานว่าจะอวยพรเนื่องในวันสงกรานต์ซึ่งคลิปวันนั้นถูกถ่ายเก็บเอาไว้พร้อมกับเสียงเพลงของแม่ผ่องศรีที่เล่าถึงเรื่องราวชีวิตของตนโดยกำชับลูกหลานให้นำออกเผยแพร่ในโซเชียลด้วยค่ะ